สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมในวันนี้นะครับผมขออนุญาตใช้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆปรับโหมดเป็นภาษาอังกฤษในภายหลังนะครับก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับแล้วก็ศิลปินแขกผู้สนใจที่เข้ามาร่วมฟังการบรรยายโครงการศิลปินศาสตราจารย์รับเชิญนานาชาติประจำปีการศึกษา 2562 นะครับWelcome everyone, students, teachers, and everyone to the project inviting international visiting artists and professors academic year of 2018 I'm sorry เรามีศิลปินรับเชิญปีนี้นะครับมี2ท่านนะครับท่านแรกคือคุณแคทเธอรีนนะครับจากมหาวิทยาลัย University of the Arts Bremen นะครับประเทศเยอรมันนะครับเยอรมนีแล้วก็คุณมิเกลนะครับคุณมิเกลคือศิลปินอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนัญญา Academy of Fine Art นะครับนาฟานะครับจากสิงคโปร์ท่านให้เกียรติมาเป็นอาจารย์ให้เรา4วันนะครับ4วันโดยวันนี้เป็นวันแรกของโครงการนะครับโดยตัวโครงการเนี่ยทุกปีก็คือจะเริ่มต้นด้วยการทอล์กก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนะครับร่วมเวิร์กช็อปกับศิลปินทั้ง2ท่านซึ่งในปีนี้ทราบว่าทั้ง2ท่านจะใช้วิธีการในการวิจารณ์ผลงานก็นักศึกษาทั้ง30กว่าคนจะได้พูดคุยกับศิลปินทั้ง2ท่านเกี่ยวกับผลงานของตัวเองรวมไปถึงถ้ามีข้อสงสัยคำถามเพิ่มเติมอะไรก็ตามแต่ก็สามารถที่จะพูดคุยกับอาจารย์ทั้ง2ได้นะครับ So the program as I told that it's very honored to have Catherine and Miguel with us this year, and the project will start with the talk on today, and the artists will stay with us for 3 more days. The project will be mainly workshop done by the 2 artists. I understand that this year the workshop will be a tutorial between the artists and all participating students. This year we have about 30 to 35 students sign up to participate in the project นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญศาสตราจารย์ยานวิทย์กุญแจทองนะครับคณบดีคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวต้อนรับศิลปินทั้ง2ท่านและขออนุญาตเรียนเชิญท่านกล่าวเปิดโครงการศิลปินศาสตราจารย์รับเชิญนานาชาติประจำปีนี้ด้วยนะครับ So I would like to invite Professor Yanavit Gunjatong, the Dean of the Faculty of Painting, Sculpture and Graphic Arts, Silpakon University, to give a welcome speech to the visiting artists and as well as open the project of this year. Please. เดี๋ยวผมแปลให้ครับครับก็ขออนุญาตพูดเป็นไทยกันมีคนแปลอยู่ตรงนี้ก็ก่อนอื่นนี้ผมคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่เราเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่ผมเริ่มเป็นคณบดีนะครับทั้งปีที่แล้วเราก็จัด Artist Talk แล้วก็มีworkshop จาก Visiting Professor ซึ่งผมคิดว่าเราก็ยังโชคดีนะครับยังมีศิลปินมีอาจารย์ที่มีคุณภาพมีความสามารถมาช่วยบรรยายมาช่วยทำกิจกรรมนี้ก็คือ Visiting Professor ให้เรานะครับSo this is the second year during my position as a dean to create this project of visiting artists. It's our honor of the faculty that famous artists and professors from internationally from other countries give their time to participate in the project. So it's going to be a talk and also the workshop with the students.ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากครั้งที่แล้วนะครั้งนี้เราได้รับเกียรติจาก Professor Catherine นะครับแล้วก็ Professor Miguel นะครับจากนันยาง University of Fine Art อาจารย์ Catherine เนี่ยมาจาก University of the Art Bremen ซึ่งตอนนี้ทางมหาลัยคือ University of the Art Bremen เนี่ยกับคณะจิตรกรรมได้มี MOU สาย MOU ยังไม่เกิดขึ้นแต่เรามีข้อตกลงเรียบร้อยแล้วผ่านสภามหาลัยเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่สายให้เป็นทางการแค่นั้นก็เราก็จะมีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็คือทางสถาบัน
ที่เบรเมนเนี่ยฮะซึ่งต่อไปอาจจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาเราได้ทุนแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นนะครับแลกเปลี่ยนกันระหว่าง2สถาบันส่วนทางสิงคโปร์เนี่ยผมคิดว่าในตรงนี้โอกาสอันใกล้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะทำงานร่วมกันนะครับ So it's a little bit different than last year. Since this year we invited two professors from Professor Catherine from University of the Arts Bremen and Professor Miguel from Nanyang Academy of Fine Arts Singapore. In the case of Bremen, the MOU agreement between the University of the Arts Bremen and Silpakorn University has already passed the approval of the board or committee of the university. So the last step is just to sign, to get the official sign. And then from next year on, there will be more opportunity for the artists and art students from our university and Bremen to do a exchange project or create another space for collaboration. ก็ผมคิดว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ผู้มีความสามารถมีประสบการณ์ที่เราเชิญมาเนี่ยนักศึกษาหลายคนที่เข้าร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็คงจะได้ประโยชน์เป็นอย่างมากผมคิดว่าการจัดโครงการนี้มันจะเกิดประโยชน์กับนักศึกษาเราที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของเราโดยไม่ได้ผ่านจากอาจารย์ประจำซึ่งอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างจากสิ่งที่อาจารย์ประจำเคยสอนไว้ซึ่งผมคิดว่าการเรียนศิลปะนี่จำเป็นจะต้องหามุมอะไรที่มีความหลากหลายที่บางครั้งเราคาดไม่ถึงแต่ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่คิดว่าพวกเราจะได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากจากท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะครับ So the two professors that we invite this year, they both have a very high ability and high professions in art. So the aim of the project is to let the students who participate to get the opinions from someone who are not full-time faculty's member, which will be very fruitful and very useful for all the participating students. ก็ผมคิดว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่สองท่านมาพบเราครั้งแรกนะครับมาเจอพวกเราการบรรยายทำให้เราได้เห็นผลงานของท่านว่ามาแต่ละท่านมีผลงานที่เรามีความมันเป็นความคิดใหม่ซึ่งผมคิดว่าการทำงานศิลปะเนี่ยจำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเปิดโลกทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คิดว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เกิดกับทุกชั้นปีทุกคณะวิชาทุกชั้นปีนะครับแล้วก็ทุกภาควิชาก็ขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้ Visiting Professor ครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับขอบพระคุณทั้งสองท่านอยากให้พวกเราปรบมือทั้งสองท่านเดียวนะฮะให้อาจารย์ปินแปลเสร็จก่อนนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ So today is the first time that we have a chance to meet the two professors and we will learn about their work and we will learn about their opinion their concept which will be new for all of us. This learning process is very important for the learning of art education. So I hope that the project is successful and I would like to ask everyone to give applause to both of our honored guests, please. ขออนุญาตขอเสียงตบมือให้กับศิลปินทั้งสองท่านด้วยครับ Thank you very much for the invitation. My name is Katrin von Malzahn and I'm an artist and a teacher from Germany. My home and my studio are based in Berlin and I'm working as professor for fine art at the University of the Arts in Bremen. ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมฟังการบรรยายค่ะเขาชื่อแคทรินวอนมัลซัน Yes, difficult. เป็นศิลปินแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่เยอรมันนะคะเขามีบ้านแล้วก็มีสตูดิโออยู่ที่เบอร์ลินแล้วตอนนี้กำลังสอนเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิจิตรศิลป์ที่ University of the Arts ที่ Bremen ค่ะ Bremen is a city in the north of Germany and our universities are working on establishing a partnership. I guess that's why I'm here and I think that's great and I hope that will work out. And thanks again for inviting me. I'm very happy about this opportunity
to get to know you and your university. ค่ะเบรเมนก็เป็นเมืองอยู่ที่ทางเหนือของเยอรมันนะคะคือตอนนี้มหาลัยศิลปากรกับมหาลัยของเขาเนี่ยกำลังพยายามทำเป็นพาร์ทเนอร์ชิพอยู่ซึ่งก็คือเหตุผลที่เขามาที่นี่นะวันนี้นะคะเขาก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เชิญเขามาที่มหาลัยศิลปากรแล้วก็มาทำความรู้จักกับทุกคนในวันนี้ค่ะ And as you can see, my lecture is called Language as Inspiration, and I will show you some work of mine which relate in different ways to languages. ค่ะเลคเชอร์วันนี้ของเขานะคะก็มีหัวข้อว่า language as inspiration หรือภาษาไทยก็คือภาษาเป็นแรงบันดาลใจนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเขาจะนำเสนองานเป็นกลุ่มงานของเขาที่เกี่ยวกับเรื่องภาษาค่ะ What you see here are some parts of my etching series, Tools of the Workshop. It consists of 11 prints, and each of them depicts one of the tools which can be used for the production of an etching print. ก็ตามภาพที่เห็นอันแรกนะคะเป็นหนึ่งในซีรีส์ของเขาชื่อ Tools of the Workshop นะคะหรือภาษาไทยก็คือเครื่องมือของ Workshop เป็นภาพพิมพ์ประมาณซีรีส์มีภาพพิมพ์ประมาณ11ชิ้นนะคะใช้เทคนิค etching ค่ะแล้วก็แต่ละภาพพิมพ์เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์หรือว่าเป็นภาพของอุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรบางอย่างนะคะที่ช่วยในกระบวนการ etching ค่ะ The left image shows the printing plate. The word plate is mirrored. If you are familiar with printmaking, you might know that in etching, one has to work in mirrored manner on the printing plate to get the right result. คือภาพทางซ้ายเนี่ยค่ะก็จะเป็นเพลทของภาพพิมพ์นะคะแล้วคำว่าเพลทที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะถูกทำเป็นเหมือนภาพสะท้อนคือถ้าใครคุ้นเคยกับกระบวนการทำ print making หรือว่าภาพพิมพ์นะคะก็จะรู้ว่าการ etching เนี่ยเราจะต้องทำในรูปแบบของภาพสะท้อนเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องค่ะ The picture on the right side is inspired by the etching ground. The brown color shows the asphalt which is applied to the plate for further processing. ภาพทางขวานะคะก็ได้แรงบันดาลใจมาจากetching คำว่า ground นะคะซึ่งสีน้ำตาลเนี่ยคือเป็นสีของasphalt ไม่ทราบว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร ลองไป Google กันนะคะแล้วก็ถูก apply ลงบนเพลทเพื่อจะทำต่อในกระบวนการค่ะ Here on the left you see my fire picture. Fire is used in the aquatint process. ทางด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นรูปที่มีชื่อว่า fire นะคะแล้วไฟเนี่ยคือจะใช้ในกระบวนการของ aquatint อยู่แล้วค่ะ To be able to draw this picture, I first set up this experiment and I studied it. You can see I built 4 letters of the word fire and then I set them on fire. การที่จะทำงานนี้นะคะเขาก็เลยทำเป็นการทดลองขึ้นมาเลยคือเขาสร้างตัวอักษร4ตัวที่เขียนว่า fire เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็จุดไฟค่ะ The right picture is about water as my tool. For that I didn't need a model. Water cleans the printing plate after it has been etched in the acid. งานต่อไปของเขาก็คืองาน water นะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของการทำ etching อยู่แล้วคือสำหรับอันนี้เขาไม่ได้ใช้โมเดลนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จะล้างเพลทของเขาหลังจากที่ถูกทำการ etching แล้วด้วยแบบกรดนะคะ Here on the left a picture about point and brush, the major instruments to scratch and apply an image on the printing plate. อันด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นภาพของ point and brush ก็คือเป็นอุปกรณ์ทั้งสองอย่างที่
จะทำการเหมือนแกะสลักแล้วก็ทำการ apply รูปลงไปบนตัวเพลทนะคะ The right one shows color, the actual material to make a picture visible. อันทางขวานะคะก็คือเป็น color หรือว่าสีนะคะซึ่งเป็นองค์ประกอบอันนึงที่ทำให้ภาพเนี่ยได้กลายมาเป็นภาพให้เราเห็นขึ้นมานะคะ These are just 6 examples out of 11 prints, and this series is not an instruction manual for etching. ก็ทั้งหมดที่โชว์ไปทั้ง6ภาพนะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่มาจากซีรีส์ที่มีทั้งหมด11ปริ้นนะคะแล้วเขาก็จะบอกว่าซีรีส์นี้คือไม่ได้เป็นเหมือน instruction หรือว่าเป็นเหมือนคู่มือสำหรับ etching To me, etching is a unique language for an artistic expression. For the 11 prints, I used a wide range of its techniques, and I had help of a master printer in Copenhagen in Denmark. คือสำหรับเขาเนี่ยเทคนิคการ etching เนี่ยคือเขามองเป็นเหมือนภาษาในรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นภาษาที่พิเศษมากสำหรับการทำงานศิลปะขึ้นมานะคะสำหรับทั้ง11ปริ้นเนี่ยเขาใช้เทคนิคได้หลายอย่างมากนะคะแล้วเขาก็ยังมีมาสเตอร์ปรินเตอร์อยู่ที่โคเปนเฮเกนที่ประเทศเดนมาร์กคอยช่วยเขาอีกทีหนึ่งค่ะ Most of the prints consist of a combination of text and image. Together they form the picture's expression. ปริ้นของเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยภาพแล้วก็ text นะคะหรือว่าตัวเขียนทั้ง2องค์ประกอบเนี่ยจะช่วยในการสื่อความหมายของงานของเขาออกมาค่ะ Now I am showing you a piece that is only made of words. I was transforming language into image. ต่อไปนะคะเขาจะโชว์งานชิ้นหนึ่งของเขาที่มีแค่คำหรือว่า text อย่างเดียวนะคะไม่มีภาพคือเขาพยายามที่จะทำให้ตัวคำเขียนเนี่ยเป็นภาพในตัวของมันเองค่ะ It is made of all unwanted spam messages I received via email in my computer. That's why I called it spam. ก็งานอันนี้นะคะได้แรงบันดาลใจหรือว่าได้ material หลักๆเลยเนี่ยมาจากข้อความที่เป็นเหมือนอีเมลสแปมของเขาอะค่ะที่อยู่ในคอมของเขาเพราะฉะนั้นเขาเลยตั้งชื่ออันนี้ว่า spam. For this one, I archived 8 months of spam on a 20-meter long roll of a Japanese paper. สำหรับอันนี้นะคะเขาได้รวบรวมเมลสแปมเนี่ยทั้งหมดประมาณ8 เดือนที่เขาได้รับมาแล้วเขารวบรวมมันลงไปบนกระดาษญี่ปุ่นประมาณ20 เมตรความยาวประมาณ20 เมตรค่ะ I wrote the subject lines of the unwanted messages vertically on the paper. เขาได้เขียนเหมือน subject อะค่ะเหมือนเวลาเราเขียนอีเมลมันจะมีหัวข้อใช่ไหมคะเขาก็เอาหัวข้อของอีเมลอันนั้นเนี่ยมาเขียนเป็นแนวตั้งบนกระดาษ Here you can see a short detail of the long roll. อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะของม้วนกระดาษที่เขาทำงานอยู่ I used an ink pen for mistakes to happen, like ink blots and stains. แล้วเขาใช้ปากกาหมึกนะคะในการทำให้เหมือนความผิดพลาดในการพิมพ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายก็คืออย่างเช่นหมึกมันไหลออกมาหรือว่ามีการแบบทำให้กระเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ My spam work continued in different publications. In this case, spam captures 10 pages of a poetry magazine. แล้วนอกจากนี้นะคะงานสแปมของเขาเนี่ยก็ถูกพิมพ์ในอีกหลายๆรูปแบบอย่างอันนี้ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสมุดประมาณ10 หน้านะคะเป็นบทกวีที่มาจากงานของเขาค่ะ Here 6 weeks of spam are my material for an 11-meter long wall painting. ส่วนอันต่อไปนะคะเป็นอีเมลสแปมที่เขารวบรวมได้6 อาทิตย์จากคอมพิวเตอร์เขาก็นำมาทำเป็นงานศิลปะบนผ
ภาพวาดผนังยาว11 เมตรค่ะ My interest with this work was not to reproduce the information, but to transform it, to recycle it to something new. คือในการทำงานของเขาอันนี้นะคะเขาสนใจที่คือเขาไม่ได้สนใจที่จะ reproduce หรือว่าผลิตซ้ำข้อมูลที่เขาได้มานะคะแต่เป็นการ transform หรือว่าเป็นการแปลรูปแล้วก็ recycle ข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งใหม่ค่ะ Parallel to my SPAM project, I developed these objects. As you can see, here language is not very present, but I want to show you the project anyway. แล้วงานที่เขาทำควบคู่ไปกับโปรเจกต์ SPAM ของเขานะคะเขาก็ได้สร้างอ็อบเจกต์หรือว่าวัตถุเหล่านี้ขึ้นมานะคะคือของตามที่เห็นเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ใช้ภาษาเป็นส่วนใหญ่แต่เขาอยากจะโชว์ทุกคนให้เห็นโปรเจกต์นี้ The title is Models, and the work consists of about 70 objects made of clay. หัวชื่องานนะคะคือ Models ซึ่งเป็นวัตถุ70 วัตถุนะคะที่ทำมาจากดินเหนียวค่ะ For this, I took my old computer hard disk apart. Inside, I did not find any useful code, letters, or numbers, but a lot of other interesting stuff which inspired me. สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะเขานำฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์เขาเองเนี่ยแล้วก็เอามาทำให้พังนะคะก็คือรื้อแล้วก็ทำลายคือข้างในเนี่ยเขาไม่ได้เจอโค้ดไม่ได้เจอตัวเลขหรือว่าตัวอักษรอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าเขาเจอบางสิ่งบางอย่างอื่นๆที่ให้แรงบันดาลใจกับเขาค่ะ I decided to make drawings of the details. Doing this, I was not at all concerned with a realistic rendering, but I also did not try to understand the functions of the elements. เขาตัดสินใจที่จะวาดภาพรายละเอียดที่เขาเจอในฮาร์ดดิสก์ของเขาขึ้นมานะคะสำหรับการวาดของเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยแคร์เรื่องว่าจะให้รูปมันเหมือนจริงแล้วเขาก็ไม่ได้พยายามที่จะเหมือนทำความเข้าใจเกี่ยวกับฟังก์ชันของตัวฮาร์ดดิสก์เองนะคะ I just picked out the parts whose shapes I liked. Based on my drawings, I built these objects made in clay. เขาเพียงแค่ดูแต่รูปทรงของสิ่งต่างๆที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์เขาที่เขาชอบนะคะแล้วก็เอามาวาดเนี่ยพอวาดเสร็จแล้วก็ทำเป็นเหมือนวัตถุเล็กๆน้อยๆจากดินเหนียวค่ะ On these pictures, my models remind me on archaeological findings. They look like discoveries from ancient times, times in which languages were spoken that we no longer understand today. จากภาพนี้นะคะผลงานของเขาที่ชื่อว่าโมเดลเนี่ยคือทำให้เขานึกถึงเวลาเราค้นพบวัตถุโบราณอย่างใดอย่างบางอย่างนะคะแล้วก็มันเหมือนว่าเขากำลังแบบหาค้นพบวัตถุโบราณเนี่ยที่มาจากสมัยก่อนแล้ววัตถุพวกนี้เนี่ยก็คือสื่อถึงภาษาหรือว่าสื่อถึงเวลาห่วงเวลาหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้แล้วในวันนี้ค่ะ I'm talking to you in English, and as you can hear, this is not my first language. I will show you now works which are dealing with some of my own experiences of learning the English language. ก็ทุกคนอาจจะพอฟังออกนะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาแรกของเขาที่เขาเรียนคือไม่ใช่ภาษาแม่นะคะเขาอยากจะโชว์งานที่สื่อถึงประสบการณ์ของเขาในการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ The title is English for You, and it belongs to a group of early works of mine from the mid-90s. อย่างผลงานที่มีชื่อว่า English for You นะคะก็จะเป็นเหมือนกลุ่มตัวงานที่อยู่ในสมัยที่เขาเริ่มทำอาชีพเป็นศิลปินซึ่งก็อยู่ประมาณ90s อะค่ะ
Learning English was very difficult for me. I grew up in East Germany, the former GDR. การเรียนภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยถือว่ายากมากคือเขาโตขึ้นในเยอรมันภาคตะวันออกใช่ค่ะตะวันออกซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นอยู่ในรัฐของ USSR ค่ะ You know, after the end of the Second World War, Germany was divided into two countries. One, the GDR, was communist and non-democratic. The other one was capitalist and democratic. ก็ถ้ามีใครทราบนะคะหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยประเทศเยอรมนีถูกแบ่งเป็น2ประเทศนะคะประเทศหนึ่งเนี่ยก็คือ GDR ซึ่งก็เป็นอยู่ในคอมมิวนิสต์แล้วก็ไม่มีประชาธิปไตยแล้วอีกประเทศหนึ่งเนี่ยก็เป็นอยู่ฝั่งตะวันตกนะคะซึ่งเป็นประเทศทุนนิยมแล้วก็มีประชาธิปไตยค่ะ And in 1989, both countries were united. แล้วทั้งสองประเทศนี้ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในปีคศ1989ค่ะ I lived in communist GDR until I was a 13-year-old teenager. Then my family moved from one to the other system, from East to West Germany. This was very complicated back then. ก็เขาได้เติบโตขึ้นมาอยู่ในรัฐคอมมิวนิสต์ของฝั่งเยอรมันทางตะวันออกนะคะจนเขามีอายุประมาณ13ปีค่ะหลังจากนั้นครอบครัวเขาก็ต้องย้ายระบบจากเยอรมันทางตะวันออกไปถึงฝั่งตะวันตกนะคะซึ่งการย้ายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็สับสนสำหรับเขามาก In school, English was taught with the help of these books and a television program that consisted of different film episodes. ตอนที่เขาอยู่โรงเรียนนะคะการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือการสอนโดยใช้หนังสือเหล่านี้นะคะแล้วก็มีโปรแกรมทางโทรทัศน์แล้วก็มีทางภาพยนตร์ด้วยค่ะ The whole language program was called English for You. แล้วโปรแกรมอันนี้ก็ชื่อว่า English for You ค่ะ 20 years later, I looked again into my former school books. 20 ปีถัดมานะคะเขาก็กลับไปดูหนังสือเรียนของเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ And I found many strange stories like this one. It's called Preparing for a Demonstration. The story takes place in England. It explains how to prepare for a demonstration and how to build a protest banner. ก็หนึ่งในเรื่องที่เขาเจอในสมุดเรียนของเขานะคะก็มีชื่อว่า preparing for a demonstration หรือว่าภาษาไทยก็คือการเตรียมพร้อมสำหรับการประท้วงนะคะเรื่องนี้ถูกเขาเรียกอะไรมีถูกเล่าขึ้นในประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเราสามารถเตรียมตัวสำหรับการประท้วงยังไงแล้วก็เราสร้างป้ายที่เราจะนำมาประท้วงเนี่ยอย่างไร The image you see here is part of a series of big screen prints. The book pages are blown up. Each print is about 1.50 meters high. I wanted the material to speak for itself. ภาพที่เห็นตอนนี้นะคะอยู่บนสไลด์ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ที่เขาทำเป็นสกรีนพรินท์แบบขนาดใหญ่นะคะก็เป็นเหมือนหน้าหนึ่งของหนังสือเรียนของเขาเนี่ยที่ถูกขยายแล้วก็ปริ้นลงบนสกรีนพรินท์ทำกระบวนการสกรีนพรินท์นะคะแล้วก็ปริ้นให้มันสูงประมาณ1.50 อะ1.50 ใช่ค่ะแล้วคือเขาอยากให้material เนี่ยพูดเกี่ยวกับตัวสื่อถึงความเป็นมาของตัวมันเองค่ะ You can also recognize that I included post-its, these yellow paper sticking out from the pages. They carry my personal notes. ก็สามารถเห็นได้นะคะว่าเขาก็ติดโพสต์อิทลงไปบนสิ่งพิมพ์ด้วยแล้วโพสต์อิทพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนโน้ตที่เขาทำจดไว้ส่วนตัวค่ะ Here another big silk screen. The title is At the Leipzig Fair. The text describes a foreign couple who's on a visit at the International Trade Fair in Leipzig. อันนี้เป็นผลงานsilk screen ขนาดใหญ่อีกอย่างหนึ่งนะคะชื่อว่า At the Leipzig Fair หรือว่าที่งาน Leipzig นะคะtext เนี่ยจะเป็นเหมือนอธิบายเป็นคู่รักต่างแดน
คู่หนึ่งที่ไปเยี่ยมเทรดแฟร์ที่งานที่เมืองไลป์ซิกค่ะ Somehow these classes never really made me learn the English language. What I find interesting today seemed totally boring when I went to school. It was not interesting as it just repeated the same propaganda that we heard anyway all the time. พอเขาทำงานพวกนี้มาได้สักพักเนี่ยเขาก็ทำให้เขาคิดได้ว่าแบบการที่เขาเรียนภาษาอังกฤษตอนปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้น่าสนใจเท่ากับสิ่งที่เขาเรียนในสมัยก่อนนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเหมือนได้เห็น propaganda หลายอย่างที่ถูกซ้ำเติมในสื่อในสมุดเรียนที่เขาเรียนนะคะ Dealing with this made me curious, and following my biography, I continued to work with my West German English language school books. You can see them here. And again, I used the book title. The work is called How Do You Do? ก็มันทำให้เขาอยากรู้เกี่ยวกับข้อมูลมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับตอนที่เขาเรียนที่เวสต์เยอรมันหรือว่าเยอรมันทางตะวันตกเพราะว่าเขาได้ทำงานเกี่ยวกับหนังสือเรียนที่ถูกแจกจ่ายในเยอรมันทางตะวันตกมาได้มากพอสมควรนะคะแล้วก็สามารถเห็นได้บนสไลด์นะคะเขาก็ใช้ชื่อเดิมก็คือ How Do You Do I made several groups of work. This is one part. Again, I used silk screen printing. All these prints are based on material from my vocabulary books and the way a foreign word was explained. ก็เขาทำงานได้ประมาณหลายชุดอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็งานอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเขาใช้ซิลค์สกรีนภาพพิมพ์ซิลค์สกรีนนะคะแล้วก็ภาพทั้งหมดที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นมาจากหนังสือที่สอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเขาแล้วก็บางหน้าเนี่ยก็คือเป็นการอธิบายคำภาษาอังกฤษด้วยเหมือน dictionary ค่ะ In the school books, a foreign word was explained by an image. I took the single elements and processed them into these pictures. This example has a subtitle to blow a whistle. ในหนังสือเรียนของเขานะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถูกอธิบายโดยใช้ภาพค่ะเขานำองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งของภาพนี้แล้วก็นำมา process นะคะหรือเข้ากระบวนการหนึ่งในภาพนี้เนี่ยมี caption หรือว่ามี text ที่เขียนว่า to blow a whistle ก็หรือว่าการเป่านกหวีด I started to examine the relation between image and text. I show you some more examples. ก็เขาก็ได้ทำการเหมือนสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างภาพแล้วก็ตัว text นะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะโชว์ตัวอย่างมาอีกค่ะ The picture here tells the following: necklace, something nice to hang around your neck. อย่างเช่นภาพนี้นะคะคือภาพที่อธิบายคำว่า necklace หรือว่าสร้อยคอแล้วคำนิยามในภาพนี้ก็คือ something nice to hang around your neck หรือว่าสิ่งบางอย่างที่สวยงามเพื่อแขวนบนคอของคุณ I used my own old books for these works, and to my surprise, I still found a lot of handwritten translation of the English works inside the books, and almost all was wrong. ก็เขาใช้เหมือนอย่างที่บอกไปนะคะเขาใช้หนังสือเรียนเก่าในของเขาเองเนี่ยทำงานชุดนี้ทั้งหมดแล้วมีบางงานเนี่ยที่เขาพอไปเห็นสิ่งที่เขาเขียนในการนิยามคำภาษาอังกฤษบางคำเขาพบว่ามันเป็นคำนิยามที่ผิด Here curly, she has curly hair. Somehow I always thought curly meant blonde. That's why I added the yellow color. อย่างเช่นภาพนี้นะคะเป็นคำนิยามของคำว่า curly หรือว่าผมหยิกนะคะซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเขานึกว่าคำว่า curly แปลว่าผมบลอนด์ไม่ใช่ผมหยิก The word discussion is quite similar to the German translation. I doubt I would have figured it out otherwise. แล้วก็คำว่า discussion นะคะหรือว่าภาษาไทยก็คือหารือนะคะก็คล้ายๆกับค
คำว่าหารือในเยอรมันเหมือนกัน As a youngster, having freshly moved from East to West Germany, I experienced very directly the close connection of language and culture. There were lots of question marks and misunderstandings. In my everyday life, I realized that belonging to a culture includes lots of unspoken agreements and a specific knowledge. ก็จากประสบการณ์ของเขาที่โตมาแล้วก็การย้ายถิ่นฐานจากเยอรมันทางตะวันออกไปสู่ตะวันตกเนี่ยเขาได้พบว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะคะระหว่างภาษาแล้วก็วัฒนธรรมสำหรับเขาเนี่ยเขาได้ตั้งคำถามหลายคำถามเกี่ยวกับความเข้าใจผิดของเขาในการที่เขาเรียนในโรงเรียนของเขานะคะแล้วก็ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขาพบว่าการที่เราอยู่ในวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งเนี่ยเราต้องทำตามเหมือนข้อตกลงหรือว่าเราต้องทำตามองค์ความรู้อย่างใดอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างมีข้อจำกัดค่ะ All my English language works are stored in this green book. It is more a brochure, a booklet. In any case, it's an artist book. ก็งานของเขานะคะที่ทำเกี่ยวกับภาษาอังกฤษทั้งหมดเนี่ยถูกนำมารวมเล่มในเล่มสีเขียวอันนี้นะคะมันเป็นทั้งเหมือนบุ๊กเล็ตแล้วก็เป็นทั้งโบรชัวร์ด้วยแต่ว่าเขาอยากเรียกมันว่าเป็น artist book. It refers to an inventory catalogue. All single works appear in chronological order and they are treated the same way by this inventory key written on the title page. It says title, year, series, material, color, format, edition, source and description. artist book ของเขาเนี่ยเขาอยากจัดทำเป็นในรูปแบบของแคตตาล็อกที่มีการเรียงลำดับแบบค่อนข้างหนาแน่นนะคะทั้งงานทั้งหมดเนี่ยถูกจัดในลำดับของในลำดับของปีที่มันถูกสร้างหรือว่าตามเวลานะคะลำดับเวลาแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีเขียนว่ามันชื่ออะไรถูกทำในปีอะไรซีรีส์ไหนใช้ material อะไรสีอะไร format edition source แล้วก็มีเขียนอธิบายด้วยค่ะอย่างละเอียดค่ะ Here you see a content page. It is printed in black and white. Each series forms a chapter. I was interested in the possibilities and the limits of a catalogue. To me, the book itself deals with similar questions as the works inside. ตอนนี้เขากำลังโชว์หน้าสารบัญของหนังสืออันนี้อยู่นะคะก็ทั้งหมดนี้จะถูกพิมพ์เป็นสีขาวดำแล้วก็แต่ละซีรีส์หรือว่าแต่ละชุดงานของเขาที่เขาทำเนี่ยก็จะเป็น1 chapter เขาสนใจในความเป็นไปได้แล้วก็ข้อจำกัดด้วยของรูปแบบของแคตตาล็อกนะคะสำหรับเขาเนี่ยหนังสือในตัวมันเองเนี่ยก็คือเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับงานทั้งหมดที่อยู่ข้างในเล่มเหมือนกันค่ะ Before I continue with more recent things, I quickly refer to the second issue of the Green Inventory Catalogue. The cover is red. This book contains several works on alphabet, science and code. I continue to describe everything by this inventory key written on the title page. นอกจากนี้นะคะเขาก็ได้ทำเป็นหนังสืออีกรวมเล่มอีกเล่มนึงแต่ว่าเป็นปกสีแดงนะคะก็หนังสือปกสีแดงเนี่ยก็จะมีงานที่เกี่ยวกับตัวอักษรที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์แล้วก็โค้ดคือเขาทำเช่นเดียวกันกับหนังสือสีเขียวนะคะคือการแคตตาล็อกทุกอย่างแบบละเอียดเหมือนกันค่ะ Here are 2 pages from the book. You can see a part of Searching for the Perfect Language, a photo series of 94 clay letters. 2 หน้านี้จากหนังสือนะคะก็เป็น1ในงานในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Searching for the Perfect Language หรือว่าภาษาไทยก็คือการตามหาภาษาที่สมบูรณ์แบบนะคะ
The title is stolen of a book by the Italian writer Umberto Eco. Umberto Eco is known for his mystery novel The Name of the Rose, but he also wrote many books on symbiotic and philosophy. ชื่อของผลงานนี้ก็ถูกเขาใช้คำว่าถูกขโมยนะคะมาจากนักเขียนชาวอิตาเลียนที่มีชื่อว่าอัมเบอร์โตเอโคเนี่ยก็คือเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงมาจากนิยายแนวปริศนาของเขามีชื่อว่า The Name of the Rose แล้วก็เขายังเขียนเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องซิมไบโอติกด้วยค่ะ One of his books is called The Search for the Perfect Language, and in this book Eco describes the history of all languages. หนึ่งในสิ่งที่ Eco กล่าวในหนังสือนี้นะคะก็มีชื่อว่า The Search for the Perfect Language หรือว่าการค้นหาภาษาที่สมบูรณ์แบบแล้วในหนังสือเล่มนี้ค่ะ Eco ก็เหมือนได้ทำการอธิบายประวัติศาสตร์ของภาษาทั้งหมด But my work rarely starts with their titles. แต่ว่างานของเขาเองเนี่ยคือไม่ได้เริ่มจากชื่อเรื่องเสมอไปนะคะ One summer I spent 3 months on a residency in Finland. This is a northern European country. It has a very complicated language which is completely different to all other European languages. My residency was on a small island close to Helsinki, the capital of Finland. มีซัมเมอร์หนึ่งนะคะเขาได้ไป residency หรือว่าไปพำนักนะคะที่ประเทศฟินแลนด์ประมาณ3 เดือนฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ทางเหนือของยุโรปแล้วมีภาษาที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็แตกต่างไปจากภาษายุโรปทั่วไปนะคะเขาอยู่residency ของเขาเนี่ยอยู่บนเกาะเล็กๆใกล้ๆกับเมืองหลวงเฮลซิงกิค่ะ I ended up in this huge sculptor studio. แล้วเขาก็ได้ไปอยู่ในสตูดิโอรูป sculpture นะคะที่ใหญ่เหมือนกันค่ะ It contained these gigantic barrels filled with clay and lots of other stuff and tools I just wanted to get rid of. สตูดิโอนี้ก็เต็มไปด้วยถังที่แบบมีขนาดใหญ่มากแล้วในถังเนี่ยก็มีดินเหนียวแล้วก็มีสิ่งต่างๆเครื่องมือต่างๆที่เขาไม่อยากใช้เลยเขาอยากเอาออกให้หมด While clearing up the studio, something I often start with when I'm in a new place, I found traces of other artists who worked there before me. แล้วระหว่างที่เขากำลังทำการเคลียร์พื้นที่ของเขานะคะเขาก็ได้ไปเจอเหมือนเศษซากงานของศิลปินคนก่อนๆที่มาพำนักอยู่ด้วยค่ะ And I could see that the clay was previously used for casting and put back into the barrels. แล้วเขาก็พบว่าดินเหนียวเนี่ยก็คือถูกใช้มาก่อนในการทำ casting นะคะแล้วก็ถูกใส่กลับเข้าไปในถังอีกทีหนึ่งค่ะ I became fascinated and began to use the clay myself. I produced 94 letters and signs. เขาค่อนข้างสนใจกับ material ดินเหนียวนี้มากนะคะเขาก็เลยเริ่มทำหรือว่าเริ่มปั้นตัวอักษรแล้วก็สัญลักษณ์รวมทั้งหมด94ตัวค่ะ Each project started with a drawing. From that I molded a letter. ทุกวัตถุนะคะก็เริ่มมาจากการวาดภาพแล้วหลังจากนั้นก็ถูกปั้นให้เป็นตัวอักษร I took one of these photographs and recycled the clay letter to produce the next out of its material. แล้วเขาก็ทำการถ่ายภาพตัวอักษรอันนี้นะคะแล้วก็นำดินเหนียวที่ถูกปั้นแล้วเนี่ยมาปั้นใหม่เป็นอ็อบเจกต์ใหม่ I did not burn the objects. Most of them were pretty heavy and I could not always control the position of my hands. เขาไม่ได้ทำการเผาวัตถุพวกนี้นะคะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างหนักแล้วก็เขาเองเนี่ยไม่สามารถควบคุมวิธีมือของเขาดีพอค่ะ The Z was one of the first objects I made. You can read that from its clumsiness. With routine, my production became factory-like.
ตัวอักษร Z ก็คือตัวอักษรแรกที่เขาได้ทำงานที่กล่าวไปนะคะแล้วก็สามารถเห็นได้ว่ามันไม่ได้เพอร์เฟกต์มันมีแบบความเหมือนไม่เนียนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเขาทำไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเริ่มเห็นว่าเขากลายเป็นเหมือนแบบโรงงานผลิตอะไรบางอย่าง Here again a picture of my whole production. For me, there exist parallel ideas in the use of clay and the use of letters. Both can be used again and again for the production of meaning. The clay to produce endlessly objects via casting and the letters for words. Their resources will never be used up. คือจากกระบวนการที่เขาทำมาทั้งหมดเนี้ยค่ะเขาก็พบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่อยู่คู่ขนานกันในการใช้ดินเหนียวแล้วก็การใช้ตัวอักษรนะคะคือทั้งดินเหนียวและตัวอักษรเนี่ยคือเราสามารถนำมาใช้ได้ตลอดทำมาสร้างอะไรใหม่ๆได้นำมาผลิตความหมายใหม่ๆได้ตลอดโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าmaterial อันนั้นมันจะสูญหายไปค่ะ Many of the next works I will show you are published in this book, Records Journal Survey. It contains reproductions but also stories and a lot of sketches. งานชิ้นงานที่เขาจะโชว์ให้ดูต่อไปนะคะก็คือจะถูก publish หรือว่าจะถูกพิมพ์ลงไปบนหนังสืออันนี้ค่ะมีทั้ง records แล้วก็มีทั้ง journal แล้วก็มีทั้ง survey ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการผลิตซ้ำของเรื่องราวต่างๆแล้วก็ sketch ของเขาเองค่ะ It happens that narratives serves as inspiration for my works. I now show you a project that was inspired by the building in this picture and a found newspaper article. พอเขาทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย narrative หรือว่าเรื่องราวก็คือเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจสำหรับการทำงานของเขานะคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังโชว์โปรเจกต์อันหนึ่งที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตึกในภาพนี้ค่ะแล้วก็เป็น article หรือว่าเป็นบทความหนึ่งที่เขาเจอในnewspaper ในหนังสือพิมพ์ค่ะใช่ค่ะ The title of this project is Jorge Luis Borges visited Melbourne for 10 days. ชื่อของผลงานนี้นะคะก็คือ Jorge Luis Borges visited Melbourne for 10 days. ค่ะ Here a brief outline of the story. I spent some time in Melbourne, the second biggest city in Australia. เดี๋ยวเขาจะเล่าเป็นเอาท์ไลน์คร่าวๆของเรื่องราวนี้นะคะเขาได้ไปพำนักอยู่ที่เมลเบิร์นซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ2ของประเทศออสเตรเลีย There I stayed on the 14th floor of a hotel in the middle of town, just in opposite of the State Library of Victoria. This here is a view from my apartment. เขาได้อยู่ที่ชั้น14นะคะในโรงแรมอันนึงกลางเมืองแล้วโรงแรมนี้อยู่ตรงข้ามเลยกับหอสมุดของวิกตอเรียแล้วภาพนี้ก็คือเป็นวิวที่เขามองเห็นจากอพาร์ตเมนต์ของเขานะคะ The library was an impressive building with a fantastic big cupola. หอสมุดเนี่ยก็คือเป็นตึกที่สวยมากเลยแล้วก็มันมีคอปูล่าซึ่งก็คือไอตัวกลมๆอะค่ะที่ใหญ่มากอยู่ตรงกลาง And a magic domed reading room in the middle. แล้วก็มีห้องอ่านหนังสือที่แบบยิ่งใหญ่มากอยู่ตรงกลางค่ะ The space of the reading room attracted me immediately and I started to draw there every day. พื้นที่เนี้ยมันทำให้เขาแบบอยากทำงานแล้วก็แบบได้แรงบันดาลใจเยอะมากเขาก็เลยเริ่มที่จะทำงานที่เนี่ยทุกวันค่ะ Here's some details of the work. อันนี้เป็นรายละเอียดของงานเขาที่ได้ทำข้างในหอสมุดค่ะ I took color samples from the rooms and developed the color scale for my pictures. เขานำตัวอย่างของสีที่เขาเห็นในห้องต่างๆของหอสมุดเนี่ยแล้วก็ทำเป็น color scale ค่ะสำหรับรูปภาพของเขาเอง I translated the octagonal forms of the dome into drawings and created connections to lenses,
crystals and star constellations. แล้วเขาก็นำรูปทรงแปดเหลี่ยมของโดมที่หอสมุดอะค่ะมาทำเป็นรูปภาพแล้วเขาก็สร้างเหมือนเชื่อมโยงรูปทรงอันเนี้ยไปกับเลนส์ไปกับคริสตัลแล้วก็ไปกับเขาเรียกว่าอะไรอะดวงดาวค่ะ yeah. Inspired by this perspective, I tried to construct shapes of octagons myself. พอได้แรงบันดาลใจกับรูปทรงอันนี้นะคะเขาก็เริ่มสร้างรูปทรงแปดเหลี่ยมของเขาเอง First, I experimented with paper folding. Later, I just used compass and pencil. ตอนแรกเขาก็ทำการทดลองกับการพับกระดาษก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะcompass วงเวียนค่ะวงเวียนแล้วก็ดินสอค่ะ Everywhere I discovered octagons, in the floor plan and the ceiling, the decor and the furniture. For these images, I imagined to be an engineer. It shows layers of octagons. And although painted in brown, I had something like blueprints in mind, an early copy method of technical drawings. คือในหอสมุดอันนี้เขาก็ค้นพบว่ามันมีรูปทรงแปดเหลี่ยมเยอะมากแล้วรวมถึงในfloor plan หรือว่าเป็นที่เป็นแพลนของสถาปนิกอะค่ะแล้วก็มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ก็มีรูปทรงแปดเหลี่ยมด้วยสำหรับเขาเนี่ยการทำงานอันนี้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนวิศวกรคนหนึ่งที่สามารถเห็นชั้นของรูปทรงแปดเหลี่ยมเนี่ยได้ทุกที่แล้วนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังวาดเป็นเหมือนสีน้ำตาลเหมือนที่เห็นนะคะโดยได้แรงบันดาลใจจากไอ้ตัว floor plan อันเนี้ยค่ะ On one wall of the library, I discovered this quote from Jorge Luis Borges. Luis Borges was a famous writer from South America. He is known for his fiction stories about libraries and language. He became blind at a very young age, but that did not stop him from writing. แล้วก็ตามผนังของหอสมุดนะคะเขาก็ค้นพบว่ามันมีโค้ดหรือว่าเป็นเหมือนคำมาจากนักเขียนที่มีชื่อว่าฮอร์เฮ ลุยส์ บอร์เฮสนะคะซึ่งเป็นนักเขียนที่มีชื่อดังมาจากอเมริกาใต้เขาดังเกี่ยวกับเรื่องสั้นของเขาแล้วก็ที่มีเกี่ยวที่เรื่องสั้นของเขาเนี่ยมีนาราทีฟหลายอย่างที่เกี่ยวกับหอสมุดแล้วก็เกี่ยวกับภาษาด้วยฮอร์เฮเขาตายแบบค่อนข้างแบบเด็กอะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เขาก็ตาบอดด้วยแต่ว่าเขาก็ยังเขียนต่อไปนะคะ The lines come from one of his poems. They say, I who always thought of paradise in form and image as a library. ไอ้โค้ดที่เขาเห็นตามผนังเนี่ยค่ะก็เขียนเดี๋ยวจะพยายามแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คือฉันผู้นึกถึงสวรรค์ในรูปทรงและภาพของหอสมุด The quote led me to a newspaper article. คำนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยไปเปิดดูบทความในหนังสือพิมพ์อันนึงค่ะ It was called A Serial Visitor and it was published in one of Australia's largest newspapers. บทความนี้มีชื่อที่แปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าผู้มาเยือนที่เหนือความเป็นจริงซึ่งถูกพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดเลยของประเทศออสเตรเลียค่ะ The article describes a journey Louis Borges made to Melbourne in the 1930s. His stay in my reading room, the loss of his eyesight, his blindness, the cultural atmosphere of the Southern Hemisphere. บทความนี้นะคะก็เป็นบทความเกี่ยวกับการเดินทางของนักเขียนลุยส์ โบร์เฮสที่มาที่เมลเบิร์นในช่วงปีคศ1930นะคะซึ่งโบร์เฮสเนี่ยก็ได้มาอ่านหนังสือที่ห้องอ่านหนังสือที่เขาเคยไปแล้วก็มีบทความที่เกี่ยวกับการที่เขาเสียเขาตาบอดอะค่ะไปแล้วก็การที่เขาค้นพบวัฒนธรรมที่อยู่ในออสเตรเลียเองด้วยค่ะ
Soon I found out that the newspaper article was fake. It turned out to be a fictional story and had nothing to do with reality. For the first time, I heard the English term hoax. Today we hear this all the time. Today it's called fake news. แต่ว่าเขาก็ไปพบว่าไอ้บทความนี้มันคือของปลอมบทความนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยที่เกี่ยวกับความจริงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดแรกที่เขาค้นพบคำภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า hoax ซึ่งตอนในปัจจุบันเนี่ยเราใช้คำว่า fake news ซึ่งแปลคล้ายๆกันนะคะ I was confused, but anyway, the whole stories inspired me to many more pictures. For example, to such with spelling mistakes where I tried to draw and to write blindly. แล้วคือการค้นพบนี้ทำให้เขาสับสนมากแต่ว่าเรื่องอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องราวอันนี้ก็ให้แรงบันดาลใจที่ให้เขาไปค้นพบภาพใหม่ๆนะคะอย่างเช่นแบบเวลาเขาไปค้นพบความผิดพลาดเวลาเขาสะกดคำอะค่ะแล้วเวลาที่เขาพยายามวาดหรือว่าเขียนอะไรเนี่ยโดยไม่ใช้สายตา or to those images for which I imagine journeys and maps หรือว่าเวลาเขาพยายามวาดภาพอะไรที่พยายามวาดภาพอะไรที่เกี่ยวกับแผนที่หรือว่าการเดินทาง Here I thought of the Borges story, the Library of Babel, and I wanted to suggest something like infinity in relation to octagonal shapes. สไลด์โชว์นี้นะคะเขาบอกว่าเขานึกถึงเรื่องราวของโบเคสอันนึงที่มีชื่อว่าหอสมุดของบาเบลแล้วก็อยากที่จะสื่ออะไรคล้ายๆเหมือนอินฟินิตี้ที่ไม่มีความสิ้นสุดที่เชื่อมโยงไปกับรูปทรงแปดเหลี่ยมด้วยค่ะ Crucial for my Borges work was that I embraced the place and the reading room. This made it possible for me to translate all the details of my discoveries and my investigations into my own world of images. สิ่งที่สำคัญจากประสบการณ์นี้นะคะคือการที่เขาได้เหมือน spend time หรือว่าใช้เวลาแบบลึกซึ้งเลยที่หอสมุดแล้วก็ที่ห้องอ่านหนังสือนะคะมันทำให้เขาเนี่ยสามารถสื่อถึงรายละเอียดต่างๆที่เขาได้ค้นพบในห้องนั้นมาสู่โลกของภาพที่เขาวาดขึ้นมาเองค่ะ Now I'm taking you on a trip far north. I'm showing you these etchings printed in different shades of blue. และถัดไปนะคะเขาจะพูดถึงการเดินทางของเขาเนี่ยไปที่ภาคเหนือของโลกนะคะไม่ใช่ภาคเหนือของออสเตรเลียแล้วเขาได้ทำเอชชิ่งเหล่านี้เนี่ยในสีฟ้าทั้งหมดค่ะ They have a title which I've borrowed from the language of the Inuit. Inuit are the indigenous people of northern Canada, parts of Greenland and Alaska. They live in the snow and on ice, and they used to build snow houses known as igloos. ชื่อของผลงานหรือว่าชุดผลงานถัดมานะคะเขาได้นำมาจากภาษาของชาวอินูอิตเนี่ยก็คือคนพื้นถิ่นของประเทศแคนาดาตอนเหนือแล้วก็มีทั้งประเทศกรีนแลนด์แล้วก็阿拉斯าด้วยพวกคนอินูอิตเนี่ยเขาอยู่ในเหมือนสิ่งแวดล้อมที่แบบเต็มไปด้วยหิมะแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็มีบ้านที่เรารู้กันว่าอิกลูค่ะ This work actually started with the title. It comes from an article I found in a journal some time ago. The words are very difficult for me to pronounce. จริงๆชุดงานในนี้ก็เริ่มมาจากชื่อของผลงานเองเนี่ยแหละค่ะมันมาจากบทความมานึงที่เขาค้นพบตั้งนานแล้วนะคะเป็นคำที่ค่อนข้างยากที่จะพูดออกมา The prints show hexagonal crystalline structures. As before the octagons in my Melbourne work, I constructed them via circles. ผลงานภาพพิมพ์อันนี้ก็คือจะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะคะเป็นเหมือนโครงสร้างรูปทรงหกเหลี่ยมแล้ว
เหมือนอย่างเมื่อก่อนเขาทำรูปทรงแปดเหลี่ยมที่เมลเบิร์นเนี่ยเขาใช้วิธีเดียวกันคือเริ่มจากการวาดวงกลม Here you can see my image source. It comes from a 100-year-old Swedish encyclopedia and is found under the keyword ice. นี่นะคะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของภาพที่เขาวาดเลยค่ะมันมาจากencyclopedia ของประเทศสวีเดนนะคะซึ่งมีอายุประมาณ100 ปีแล้วทั้งหมดนี้ก็คือถูกอยู่ใต้หัวข้อที่มีชื่อว่า ice หรือว่าน้ำแข็ง Some of you might be familiar with the legend that the Inuit out of the everyday necessity have a large number of words for snow. บางคนอาจจะไม่รู้นะคะแต่ว่าชาวอินูอิตเนี่ยมีคำที่แทนคำว่าหิมะเนี่ยหลายคำมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอทุกๆวัน This is also the background of the words I use as my title and that I found in the article. They have been invented recently to verbally deal with the climate change. อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเบื้องหลังนะคะที่เขาใช้คำพวกนี้ในชื่อผลงานของเขาแล้วก็คำพวกนี้ที่เขาเจอในบทความด้วยคำพวกนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในปัจจุบันนะคะเพื่อที่จะพูดเกี่ยวกับ climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศค่ะขอบคุณค่ะ I'm fascinated by the idea that language is not static, but it's changing and developing in relation to the living conditions. คือเขาสนใจความคิดที่ว่าภาษาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่หยุดอยู่กับที่นะคะแต่เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ถูกพัฒนาโดยมาตลอดโดยมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับสภาวะในการอยู่ของเราด้วย A few more of my recent works. In the foreground you see some of the clay models which I have shown at the beginning. นี่ก็เป็นงานที่ค่อนข้างล่าสุดของเขานะคะตรงเบื้องหน้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นโมเดลที่ทำจากดินเหนียวที่เขาโชว์เมื่อตอนเริ่มต้นของเลคเชอร์ค่ะ Now I will just speak about the big paintings on the wall. They were developed from the blue etchings. I call them compass painting. With compass I mean the instrument which is used for navigation and orientation. ตอนนี้นะคะเขาจะพูดถึงเพนติ้งอันขนาดใหญ่ที่อยู่บนผนังแล้วเพนติ้งพวกนี้เนี่ยถูกพัฒนามาจากetching สีฟ้าของเขาเรียกมันว่า compass paintings คำว่า compass ในที่นี้เขาหมายถึงเหมือนเข็มทิศอะค่ะซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเรานำทางแล้วก็ช่วยเราหาทิศทางได้ค่ะ Some of the paintings contain fragments of letters.During the painting process, this has turned into a code which is no longer readable. The letters are kind of flying around and have turned into abstract formation. รูปบางรูปนะคะก็สามารถเห็นเป็นเศษเสี้ยวของตัวอักษรบางอันนะคะในกระบวนการเพนติ้งของเขาเนี่ยคือเขาทำให้ไอตัวอักษรพวกนี้กลายมาเป็นโค้ดที่เราไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้อีกต่อไปแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยก็คือจะถูกเหมือนก็คือจะบินว่อนเลยอยู่รอบๆ painting ก็คือมันก็จะกลายเป็นอะไรที่ abstract. These images were visually inspired by the universal language for describing the position of locations, the four cardinal directions north, south, east and west. ภาพพวกนี้นะคะก็คือจะได้แรงบันดาลใจมาจากภาษาที่เราใช้กันทั่วโลกในการอธิบายทิศทางนะคะซึ่งก็คือทิศเหนือใต้ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกค่ะ All of these paintings include circular lines, circular orbits. The center has target-like structures. Each began with a raster of black circular lines. My thought was to split the white two-dimensional surface into a three-dimensional space.
painting พวกนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยรูปทรงแบบเหมือนทรงกลมหลายๆอันเลยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนแบบ target อะค่ะวิธีที่เขาสร้าง painting พวกนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มจากการวาดเส้นทรงกลมหลายๆเส้นนะคะคือเขามีความคิดว่าที่จะทำให้surface ของกระดาษที่มันเป็น2มิติอะค่ะทำให้มันกลายเป็น3มิติขึ้นมา For me, language and inspiration does not mean that every picture has to contain a word or letter. In my mind, these paintings were developed from reflection on gravity and orientation. I quite freely applied different elements to my canvases. My aim was that the images gain visual complexity. สำหรับเขานะคะชื่อหรือว่าคำที่พูดว่าภาษาคือแรงบันดาลใจเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกภาพที่เขาทำเนี่ยจะต้องมีคำหรือว่าต้องมีตัวอักษรคือในความคิดของเขาเนี่ยเขาพัฒนา painting พวกนี้มาจากความคิดของเขาเกี่ยวกับgravity หรือว่าแรงโน้มถ่วงแล้วก็เกี่ยวกับทิศทางด้วยแล้วเขา apply ความคิดพวกนี้ในหลากหลายรูปแบบเลยลงบน canvas คือเขาอยากทำให้ภาพเนี่ยมันมีความซับซ้อนในตัวมันเอง They are arranged to generate a visual life on their own, to speak beyond language, to be subjective. คือเขาอยากเหมือนวางภาพพวกนี้หรือว่าจัดองค์ประกอบของภาพพวกนี้เนี่ยให้มันสื่อถึงชีวิตของตัวมันเองในแง่แบบวิชวลอะค่ะคือมันเป็นอะไรที่อยู่เหมือนเกินภาษาแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง subjective. During the last few years, I was mainly painting and drawing. What you see here are frottages. You probably know these techniques of taking a rubbing from an uneven surface. ในช่วงปี2ปีสุดท้ายของเขานะคะเขาก็โฟกัสกับ painting แล้วก็วาดภาพด้วยสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือ frottage yes ก็บางคนอาจจะรู้เทคนิคนี้นะคะซึ่งเกิดจากการถูลงบนsurface ที่มันไม่เรียบอะค่ะ For several years, I've been visiting rock carvings. They are around the corner of our summer house in the south of Sweden. ก็มันมีอยู่หลายปีแล้วนะคะที่เขาไปชมเหมือนภาพการแกะสลักบนหินนะคะภาพแกะสลักพวกนี้เนี่ยอยู่ใกล้บ้านเขาที่เขาไปในทางใต้ของสวีเดนค่ะ The carvings date from the Bronze Age. That means they are about 2,500 years old. They depict animals, ships, footprints, and humans. ภาพแกะสลักนะคะก็พวกนี้ที่เขาโชว์อยู่เนี่ยก็มีอายุประมาณ 2,500 ปีก็มีรูปของสัตว์มีรูปของเรือรอยเท้าแล้วก็มีรูปของมนุษย์ด้วยค่ะ I wonder what do the motifs actually mean and why they are put exactly at this location. มันทำให้เขาคิดถึงว่าโมทีฟพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าอะไรแล้วทำไมมันถึงอยู่ในที่แห่งนี้ค่ะ Who has made them and what for? Are they language in fact? Do they record experience or discovery? Do they give instruction for some ritual? คือเขาอยากถามว่าใครเป็นคนทำมันแล้วก็เพื่ออะไรคือมันเป็นภาษาอย่างหนึ่งหรือเปล่ามันเป็นอะไรที่คอยรวบรวมประสบการณ์หรือว่าการค้นพบอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเหมือนคู่มือสำหรับการทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า No existing theory can be verified. แต่ตอนนี้ไม่มีทฤษฎีไหนเลยที่สามารถพิสูจน์ความจริงได้ I copied these prehistoric traces using frottage. Learning by copying, this is like learning a word via repetition. เขาเลยทำการ copy พวกแกะสลักพวกนี้นะคะโดยใช้เทคนิค frottage คือเขาพยายามจะเรียนรู้โดยการทำซ้ำหรือว่าการ copy
เป็นการเหมือนคล้ายๆกับเราเรียนภาษาเวลาเราเรียนคำหนึ่งโดยการซ้ำมันไปเรื่อยๆค่ะ I'm surprised about my visual results. Besides the historical pictograms, I can discover geological stone structures, glacier traces from the ice ages, and marks of erosions on the paper. คือเขารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับผลลัพธ์ที่เขาได้มากเลยนะคะคือนอกจากเขาจะได้copy ไอตัวที่เป็นแกะสลักแล้วเนี่ยแกะสลักโบราณแล้วเนี่ยเขายังได้เหมือน surface ของก้อนหินมันตัวก้อนหินเองแล้วก็เป็นเหมือนซากหรือว่ารอยเขาเรียกอะไรรอยจากยุคหินในสมัยก่อนยุคน้ำแข็งมีเหมือนเศษซากแล้วก็แบบร่องรอยของแผ่นดินไหวในสมัยก่อนคือทุกอย่างเนี่ยเขาได้เรคคอร์ดมันไว้จากเทคนิคโฟตาจบนกระดาษหมดเลยค่ะ I also recognize my tired and impatient hand, the uneven charcoal and stuff like grass, leaves, cherry stones. นอกจากนี้เขาก็ได้เห็นถึงความเหนื่อยของเขาด้วยในการวาดอะไรพวกนี้ขึ้นมานะคะมีทั้งแบบเซอร์เฟซบางอันที่มันไม่ได้เรียบแล้วก็การใช้ชาโคของเขาที่ไม่ได้เรียบเสมอไปแล้วก็ยังเจอพวกเศษหญ้าใบไม้แล้วก็แบบหินต่างๆด้วยค่ะ The last works I'm showing to you are my latest artist books. Oh, sorry. This should be a movie, but it doesn't work now. Oh, animation. you cannot click on it. Doesn't work. Oh, no. Okay, it should be a video, but it doesn't work. Okay, doesn't matter. Yeah, the last works I'm showing to you are my latest artist books. อันนี้เป็นผลงานชุดสุดท้ายที่เขาจะโชว์นะคะก็คือเป็น artist book ล่าสุดของเขาค่ะ They are part of a series called Distortion of Truth. เป็นอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Distortion of Truth. This book carries the subtitle This is a Hoax and it is based on pencil drawings and it is printed with a risograph. หนังสือนี้ก็มีซับไตเติลนะคะที่ชื่อว่า This is a Hoax แล้วก็เป็นภาพวาดแล้วก็มีทั้ง risograph ด้วย I mentioned the word hoax to you before in the context of the Melbourne project and a fake newspaper article about Louis Borges' voyage to Australia. คือเขาได้พูดถึงคำว่า hoax มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะในตอนที่เขาเล่าเรื่องตอนที่เขาไปเมลเบิร์นนะคะแล้วก็ไอ้บทความปลอมที่เกี่ยวกับนักเขียนโฮเฮลูอิสบอยส์ที่ไปออสเตรเลียHoax means the same as fake news, and this is a very relevant topic today. Hoax ก็คือมีความหมายเดียวกันกับ fake news หรือว่าข่าวปลอมนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้คือเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญมาก Fake news is a concept used by the current American president for news that he doesn't like. ก็ fake news หรือว่าข่าวปลอมนะคะก็เป็นคอนเซปต์ที่ประธานาธิบดีของอเมริกาณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคือพูดเกี่ยวกับข่าวอะไรก็ตามที่เขาไม่ชอบเขาก็เลยพูดว่ามันคือข่าวปลอม Oh, now it works. Now it works. อ๋ออันนี้ work แล้วค่ะเป็นวิดีโอ Okay, but I can continue. Okay, it's a book. Okay. And now. Okay. The second book is made of ink drawings. You can see them on my studio floor. หนังสือเล่มที่2นะคะทำเป็นขอโทษค่ะรวบรวมเป็น drawing หมึก It carries the subtitle Directions. This term also played a role in other of my works in my large compass paintings. แล้วก็มีหัวข้อย่อยที่ชื่อว่า directions หรือว่าทิศทางนะคะคำว่าทิศทางเนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ที่สำคัญเหมือนกันในงานอื่นๆของเขาอย่างเช่นในpainting ขนาดใหญ่ของเขาที่มีชื่อว่า compass paintings ค่ะมาgucken Oh, does it work? Back and front covers of this book are printed in silkscreen.
the ink drawings are produced on a photocopy machine. ปกแล้วก็ปกหน้าและปกหลังของหนังสือเล่มนี้นะคะถูกปริ้นโดยใช้วิธีซิลค์สกรีนแล้วส่วนภาพเขียนที่มาจากหมึกเนี่ยที่อยู่ด้านในก็ถูกผลิตซ้ำโดยใช้เครื่องโฟโตคอปปี้ค่ะเครื่องซีล็อก Both books contain a text on the back written by me. The text don't explain but relate to the content. แล้วก็หนังสือทั้งสองเล่มที่พูดไปนะคะก็มีtext ด้วยที่เขาเขียนเองtext พวกนี้เนี่ยไม่ได้อธิบายอะไรเกี่ยวกับหนังสือแต่ว่าเป็นเหมือนคอนเทนต์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับหนังสือ But why distortion of truth? To me this describes a cosmos reserved for the arts. เขาก็ถามว่าทำไมถึงใช้title ที่มีเขียนว่า distortion of truth นะคะคือสำหรับเขาเนี่ยชื่ออันนี้เนี่ยเหมือนอธิบายเกี่ยวกับเหมือน cosmos เกี่ยวกับจักรวาลอันหนึ่งที่มีอยู่ในเฉพาะโลกของศิลปะค่ะ In this cosmos the artist is allowed to turn things upside down, to ignore common sense, scientific facts and rationality in favor of poetry, beauty, subjectivity and the search for a knowledge that goes beyond the spoken word. คือสำหรับเขาเนี่ยจักรวาลในโลกศิลปะอันนี้ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันทำให้ตัวศิลปินเองเนี่ยเราสามารถเล่นกับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถกลับอะไรบางอย่างให้มันเป็น upside down นะคะสามารถignore สามารถละเลย common sense ความจริงทางวิทยาศาสตร์เหตุผลเพื่อที่จะสร้างกวีสร้างความสวยงามแล้วก็สร้างความรู้สึกส่วนตัวเพื่อที่จะหาความรู้อะไรบางอย่างที่ไม่สามารถสื่อผ่านคำพูดได้ Somehow I have the urgent feeling this environment needs to be protected. ตอนนี้เขารู้สึกว่าจักรวาลที่เขาพูดถึงไปเนี่ยควรจะได้รับการคุ้มครองอย่างมากณตอนนี้ค่ะ Thank you very much for your attention. ขอบคุณมากค่ะ I'm from NAFA. I'm a program leader of degree studies in NAFA. So, and at the same time, I take care of printmaking major. ก็สวัสดีนะคะคุณมิเกลเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ลาซาวที่สิงคโปร์สอนคอร์ส printmaking นะคะหรือภาพพิมพ์ค่ะ So I graduated with a master degree in fine art from Royal Melbourne Institute of Technology. So it's in Melbourne, and my bachelor degree is also in Melbourne in printmaking. And I graduated diploma in fine art from LaSalle, and I went to the other school to teach. And I have a postgraduate diploma in art teaching. เขาสำเร็จปริญญาโทจากRoyal Melbourne Institute of Technology ที่ประเทศออสเตรเลียในสาขาFine Art นะคะเขาก็ทำปริญญาตรีของเขาที่เดียวกันเหมือนกันส่วนเขาทำส่วนปริญญาเอกเนี่ยหรือว่าpostgraduate diploma เขาได้ทำที่สิงคโปร์ที่ National Technology University ค่ะ Okay, basically I'm interested in perception, how people perceive things based on different culture, different product, different lifestyle. เขาสนใจเรื่อง perception หรือว่าภาษาไทยอาจจะแปลว่ามุมมองนะคะก็คือมุมมองทางเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็มุมมองทางเรื่องสังคมด้วยค่ะ Okay, so I'm interested in not just purely aesthetic. It's about the little details that I'm interested about how I create a visual paradox between the viewer and me. เขาสนใจแบบสิ่งที่เขาสนใจนะคะคือมัน beyond เกี่ยวกับ aesthetic หรือว่าความสวยงามแต่ว่าเขาสนใจในการสร้าง paradox หรือว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกันระหว่างสิ่งที่เขาเห็นแล้วก็สิ่งที่คนผู้ชมเห็นค่ะ
I always like the idea of what you see is not what they seems to be, so I playing with this term. แล้วเขาก็มีประโยคนึงที่เขาสนใจเหมือนกันนะคะก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นเสมอไป So this series started with pictures of I take picture around the schools, around people around me using a normal digital camera. เขาผลงานชุดนี้นะคะคือเขาทำการถ่ายภาพผู้คนที่อยู่รอบเขาหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเขาโดยใช้ดิจิตอลแคมราค่ะ So after I took picture, I actually removed all the details like the shadows, the surrounding, and left only the main subject matter, which is the silhouette. หลังจากเขาถ่ายภาพเสร็จเนี่ยเขาก็เอาดีเทลทุกอย่างออกรวมถึงเงาแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆออกให้เหลือเพียงแต่ตัวซิลูเอตนะคะหรือว่าเป็นเอาท์ไลน์ของเงาค่ะ After that, I juxtapose it onto a vinyl canvas. แล้วเขาก็นำภาพพวกนี้เนี่ยพิมพ์ลงบนแคนวาสที่เป็นไวนิลนะคะ So all these images you see here are all silk screen, either in front or behind the canvas. ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยทุกอย่างเป็นซิลสกรีนอาจจะมีทั้งซิลสกรีนที่อยู่ข้างหน้าตัวแคนวาสหรือก็มีทั้งซิลสกรีนที่อยู่ข้างหลังตัวแคนวาสด้วยค่ะ So after that, then I will create install circular lights behind the canvas to backlit the work. หลังจากนั้นเขาก็จะติดตั้งเป็นเหมือนไฟนะคะอยู่ข้างหลังตัวแคนวาสเพื่อที่จะสร้างแสงสว่างอยู่เบื้องหลังตัวงาน So these are all the different angles that I took overall shots in this studio space. ก็เขาก็ถ่ายภาพมุมต่างๆนะคะในพื้นที่สตูดิโอของเขาให้เห็นงาน So I always like to play with the idea of the viewer receiving certain message and I'm trying to mislead them into another message. เขาสนใจที่จะให้ผู้ชมเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างก่อนหน้าที่จะทำการตัดสินใจนะคะแล้วในกระบวนการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะทำให้ผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนมุมมองในการเห็นสิ่งนั้นที่เขาเห็นตอนแรก So this is another angle. อันนี้เป็นอีกองศาหนึ่งของงานเขานะคะ Here are the close-up. แล้วก็เป็นรายละเอียดงานค่ะ So this picture is actually my colleague bending over to take something and I actually crop it over to mislead the viewer to another meaning, another narrative. ก็ภาพนี้จริงๆแล้วเป็นภาพตอนที่เขาถ่ายเพื่อนร่วมงานของเขาพยายามก้มหยิบอะไรบางอย่างนะคะแล้วหลังจากกระบวนการเอดิตของเขาที่เอารายละเอียดออกไปเนี่ยเขาอยากสื่อมันเกิดความหมายอีกอันนึงขึ้นมาที่คนดูอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อน Actually, this picture is actually someone standing on a car park and I just took picture of where she stand and I remove the details then it looked like someone is hanging in the air ส่วนภาพนี้นะคะเขาเป็นภาพถ่ายที่มีคนยืนอยู่บนพื้นที่ลานจอดรถอะค่ะแต่พอเอารายละเอียดออกเนี่ยมันทำให้เหมือนว่าคนนี้กำลังลอยอยู่หรือว่าแขวนอะไรแบบตัวเขาถูกแขวนอยู่ So by removing all the details, the shadow, it changes the meaning of the pictures. ก็อย่างที่บอกไปนะคะในการเอารายละเอียดออกเนี่ยความหมายของภาพณตอนแรกเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วย And this piece of work I actually play with the word Braille, are you blind and silk screen in front and I backlit the image behind, asking someone to pose blind in the same time and basically the Braille is supposed to be touched by texture but visually you can see it but you can't read it so actually visually you are blind based on certain judgments, certain belief that you have. ส่วนภาพนี้นะคะเขาเล่นกับตัวอักษรเบรลซึ่งตัวอักษรเบรลเนี่ยในถ้าแปลเป็นภาษาไทย
ที่เขาเขียนเนี่ยก็คือคุณตาบอดหรือเปล่าซึ่งปกติในอักษรเบรลจะเวลาอ่านเนี่ยเราจะใช้สัมผัสในการอ่านใช่ไหมคะแต่ว่าการที่เขานำตัวอักษรเบรลมาทำเป็นในภาพของเขาเนี่ยมันทำให้เราคิดถึงการตาบอดในแง่อื่นก็คือเราตาบอดผ่านข้อจำกัดทางวัฒนธรรมหรือว่าการศึกษาหรือว่าprejudice อะไรบางอย่างที่เราถูกสั่งสอนมาหรือเปล่า The next series I try asking my friends who are full-on straight guys to pose as a woman, put on female clothes to pose for me, and I actually remove all the details and left only the silhouette. ส่วนผลงานนี้นะคะเขาให้เพื่อนร่วมงานของเขาที่เป็นผู้ชายเนี่ยแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็ทำท่าโพสเหมือนผู้หญิงแล้วพอเอารายละเอียดออกไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปร่างหรือว่าเป็นซิลูเอตของผู้หญิงอย่างเดียว In the silhouette, there's here and there hints of they are actually men in the picture, so you have to see carefully in details in order to discover it. คือถ้าเรามองดูใกล้ๆพอเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นร่องรอยอะไรบางอย่างที่บ่งบอกว่านางแบบคนนี้อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะแต่ว่าเพียงแค่เราต้องมองให้ละเอียดถึงจะเห็นค่ะ So these are the different angles in the space. อันนี้ก็เป็นรูปต่างๆนะคะในสตูดิโอเขา This space actually is in Singapore. We call it. Used to be PKW Plastic Connected World. It's the artist-run space. พื้นที่นี้คือตอนสมัยก่อนเนี่ยมันชื่อว่า PKW เป็นเหมือนพื้นที่ที่เป็น artist-run ค่ะ So this is another area of the space that I created. This, yeah. อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในพื้นที่นะคะ So here are the close-up of the work. As you see carefully, actually, you will tell that whether this is man or woman. If you see carefully. ถ้ามองดูดีๆนะคะเหมือนอย่างที่พูดไปอาจจะเห็นดีเทลอะไรบางอย่างที่บ่งบอกว่าเขาเป็นผู้ชาย I'm trying to tell the viewer that never judge the book by its cover. ก็เมสเซจหรือว่าข้อความที่เขาอยากสื่อถึงผู้ชมนะคะก็คือเราไม่คือเหมือนคำที่ฝรั่งเขาพูดว่า never judge a book by its cover หรือว่าไม่ควรตัดสินหนังสือโดยหน้าปก So this is another close-up of the detail. So you see carefully that actually you'll never see female actually looks like this. To be honest. เขาก็พูดว่าอันนี้ถ้าเรามองดูแบบละเอียดอีกทีนึงนะคะก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่แบบอาจจะไม่ใช่ว่านางแบบเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงซะทีเดียว So these are the other two works. อันนี้เป็นงานอีก2อันที่เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันนะคะ This piece of work was awarded Philip Morris of the Year in Singapore. Yeah. งานนี้ได้รางวัลฟิลิปมอริสที่ประเทศสิงคโปร์ด้วยค่ะ Yeah, and I think it's in 2005. เมื่อปี 2015 ค่ะ Yeah. Yes. Oh shit. No. Yeah, sorry. So this is another picture that like actually some of the details that you see in the silhouette is actually I add on little like the person might not be wearing what they are wearing. I actually superimpose like fur coat, hats, jewelries, even high heels. Actually the high heel is not so high. Actually I exaggerated it. ก็บางรูปอย่างเช่นรูปนี้นะคะเขาก็ทำการเอดิตเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นส้นสูงเนี่ยตอนที่เขาถ่ายจริงๆมันก็ไม่ได้สูงขนาดนี้เขาก็เลยเพิ่มทำให้มันดูสูงขึ้นส่วนข้างบนที่อาจจะดูเป็นเฟอร์โค้ทเนี่ยตอนถ่ายเขาก็ไม่ได้ใส่เฟอร์โค้ทเขามาเอดิตภาพทีหลัง Then I pushed the idea further to the aluminum series. I used huge
laser cut machine to cut silhouettes in human form. หลังจากนั้นเขาก็พัฒนาวิธีการทำงานของเขาโดยใช้แผ่นอลูมิเนียมนะคะแล้วก็ใช้เทคนิคเลเซอร์คัตทำเป็นซิลูเอตเหมือนเดิมค่ะ Yeah, these are at least 3 to 4 meter tall, 3 meter wide. ก็ขนาดก็ประมาณความสูงคือ4เมตรความกว้างคือประมาณ3เมตรค่ะ So this series are the same series as the vinyl canvas. They are all actually men posing in women's clothes. ก็เป็นเหมือนทำมาจากภาพถ่ายเดียวกันนะคะคือผู้ชายแต่งตัวเป็นให้คล้ายกับผู้หญิง Yeah, and I like the idea of trying to make the image have a twist, have a double meaning in it. คือเขาก็ชอบเล่นกับความหมายที่มันกำกวมหรือว่าชั้นความหมายหลายๆชั้นที่เราไม่สามารถเห็นได้ทันทีนะคะ Then the next series I actually use objects that you found in a house, in a studio, tools, metal objects that can form the silhouette that I'm trying to depict. I show you guys who in my childhood, this toy called Gundam. It's a Japanese toy. This series of work I trying to depict it using a pile of found objects lay on top of each other, and I simplify it and make into a silhouette, and then I silk screen onto the vinyl canvas. ส่วนซีรีส์นี้นะคะเขาก็ใช้วัตถุที่เขาเจอได้ตามบ้านหรือว่าตามที่ต่างๆก็มีเหมือนของเล่นด้วยเป็นของเล่นญี่ปุ่นบางอันแล้วก็เขาเอาอ็อบเจกต์พวกนี้เนี่ยมาฟอร์มให้มันเป็นซิลูเอตต่างๆแล้วก็ใช้กระบวนการเดิมก็คือการปริ้นลงไปบนไวนิลแคนวาสโดยใช้ซิลค์สกรีนค่ะ It could be pots and pans, it could be knife, it could be a Swiss Army knife, it could be a cup. It can be anything. I stack the whole pile like a mountain, like a rubbish on top. Then I took a top view of it and simplify it. So try to depict that silhouette. ก็ของที่เขาที่เขานำมาใช้นะคะก็คือมีหลายอย่างมากมีทั้งแบบเครื่องครัวมีมีดมีของเล่นทุกอย่างเลยแล้วก็เขาก็นำมาจัดวางให้กลายเป็นอีกรูปเป็นให้มันเป็นซิลูเอตอีกรูปหนึ่งขึ้นมาค่ะ Then I push this series further to this space. This space is at Esplanade Jondela Gallery, where it's a curved space for artists to have a solo show. หลังจากนั้นเขาก็พัฒนาซีรีส์ที่ผ่านมานะคะมาทำเป็นซีรีส์ใหม่ในพื้นที่อันนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทำให้ศิลปินมาแสดงงานโซโล่ที่นี่ได้ค่ะ So these are when the space with crowd it will looks like that. อันนี้ก็ตอนที่พื้นที่มีคนมาดูงานเขานะคะ And all my works are always in the dark space, in controlled environment. No lights is involved, except the lights behind the work. คือเขาชอบโชว์งานเขาในพื้นที่ที่ค่อนข้างมืดแล้วก็ในที่มีสิ่งแวดล้อมที่สามารถควบคุมได้นะคะ Then I try to do it in these are the different angles. แล้วอันนี้ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งของนิทรรศการของเขาค่ะ Yes, this is another view. อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันค่ะ I just want to take pictures that people are involved to see like at least you guys know the size of the work with the people around the environment. อันนี้เขาก็อยากจะโชว์ให้เห็นขนาดของรูปนะคะเมื่อเทียบกับตัวคน So these are the details of the work. So basically I silk screen image. These are image behind the canvas. So then after that, some area that you see that uneven tones is like you airbrush it onto the silk screen. Then I will just silk screen onto it to the vinyl canvas. อันนี้คือเขาพยายามจะให้เห็นรายละเอียดนะคะของเทคนิคซิลค์สกรีนของเขาเนี่ยบางมุมเราอาจจะเห็นเป็นเหมือน
เทคนิค airbrush ที่ทำให้มันไม่ได้ดูเรียบเสมอไปนะคะบางมุมก็แบบเหมือนยังไงอ่ะเหมือนเขาเล่นกับsurface ด้วยเหมือนกันค่ะ So they can create those uneven, accounting-looking effects that you can see on the silhouette. ค่ะก็จะเห็นเหมือนพื้นผิวที่ไม่เรียบนะคะ So this is another detail. Then this is another work that I do the reverse, where I silk screen the background instead of the subject matter, so it creates a different look. อันนี้เป็นผลงานที่เขาแทนที่จะ silk screen ตัว object เองเนี่ยแต่เขาทำเป็น negative ก็คือเป็น silk screen ตัว background ค่ะเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างไปอีก Then I push the idea further to aluminium. หลังจากนั้นเขาก็ทำคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าบนพื้นผิวของอลูมิเนียมค่ะ So this series of work are actually like 4 meter tall, 3 meter wide. It comes in various sizes. ก็ขนาดก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะสูงประมาณ4เมตรกว้างประมาณ3เมตรค่ะ So this is another angle of the work. อันนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งแล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะ You can see the picture on the left. It's actually silk screen die cut on paper. ถ้ามองดีๆเนี่ยทางซ้ายของผนังก็จะเป็นงานที่เขาใช้ซิลสกรีนบนแล้วก็ไดคัตบนกระดาษนะคะ Here's another angle of it, so you can see actually the lights behind the work are actually all LED cable lights. เราก็สามารถเห็นไฟ LED ที่เขาติดตั้งไว้ข้างหลังภาพด้วยค่ะ Then here's another angle, and you can see the print over there. It's actually the laser or that die cut and silk screen on paper. ค่ะอันนี้ก็เป็นทั้งสองเทคนิคมาอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะอลูมิเนียมกับอีกอันนึงเป็นไดคัตบนกระดาษ So this is the how big is the work is when human standing beside the artwork. ค่ะเขาก็อยากให้ดูขนาดของภาพอีกทีนะคะเมื่อมีคนมาเทียบ So these are the details. So this toy is actually I'm obsessed with it because it's a childhood toy that I trying to depict. You mean the objects or Yeah, the toys. Okay. คือวัตถุที่เขานำมาใช้สำหรับงานนี้นะคะก็คือส่วนมากก็เป็นของเล่นที่เขาเคยเล่นในวัยเด็กค่ะ If you see carefully, you actually can see familiar objects like Swiss Army knife. You see carefully, most of them are done in Swiss Army knife. And the next one is actually a pot, a compass, some parts that I found on studio brushes. Any objects that I'm trying to pile up to create this object. Yeah. ค่ะเขาก็บอกว่าเขาเคยใช้มีทั้งมีด Swiss Army นะคะมีทั้งหม้อคืออะไรก็ได้เลยที่เขาแบบเจอในสิ่งแวดล้อมชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยพยายามมาทำเป็นรูปทรงใหม่ๆ Yeah, I create another series slightly smaller. It's actually 2 meter by 1.5 meter wide. อีกซีรีส์หนึ่งนะคะเขาก็ทำแต่ว่าขนาดเป็นย่อลงมาหน่อยก็คือเป็นขนาดกว้าง2เมตรแล้วก็สูง3เมตรค่ะ So this is the other view. Here are the close up. Then I push to silk screen. ต่อไปนี้เขาจะโชว์งานที่เขาใช้ silk screen นะคะ So here are the details. So the silk screen area that you saw is actually using bamboo manuscript pen, draw in one shot to create a silhouette, and then I silk screen onto the die cut paper. คือตอนแรกเนี่ยเขาใช้ในการวาดเขาใช้ปากกาไม้ไผ่หรือว่า bamboo manuscript pen แล้วก็วาดเป็นรูปทรงขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นก็นำมา develop ให้มันเป็นprint ค่ะ So this is the other set of work.
Then I try to push the idea further to make into a lifestyle huge sculpture. หลังจากนั้นเขาอยากพัฒนางานให้มาเป็นในไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะคะเป็นไซส์เขาเรียกว่าเป็น life size. Yeah, so this is actually 5 meter tall. I think it's around 8 meter wide. Yeah. งานนี้โดยเฉพาะนะคะก็คือสูงประมาณ5 เมตรแล้วก็กว้างประมาณ8 เมตรค่ะ Then later I moved to this. I stumbled across this text that your belief don't make you a better person. Your behavior does. หลังจากนั้นเขาก็บังเอิญมาเจอประโยคนี้ขึ้นมานะคะซึ่งแปลว่าความเชื่อของคุณไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นแต่ว่ามันคือการกระทำของคุณต่างหาก Then I create 2 concurrent series of work. One is using weapons and the other one is using jellyfish. เขาก็ได้สร้างผลงานที่ใช้องค์ประกอบ2 อย่างนะคะอันนึงคือเป็นอาวุธอีกอันนึงก็คือใช้แมงกะพรุน So this is how it looked like for the first series. I actually created a laser cut M16 on acrylic. Then I represent that as a box, and the box represent a person of. สำหรับงานนี้นะคะเขาทำเลเซอร์คัตให้มันเป็นรูปทรงของปืนแล้วก็เขาได้สร้างกล่องไม้ขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเขาอยากให้กล่องไม้เนี่ยสื่อถึงคนหนึ่ง This series of work is trying to address that weapon is not dangerous, it's the user. คือเขาอยากสื่อจากงานนี้นะคะว่าไอตัวอาวุธเองอ่ะมันไม่ได้เป็นอันตรายแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคนที่ใช้อาวุธมากกว่าที่อันตราย Then I push it to doing silk screen in box. หลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำเป็น silk screen ที่เขาติดตั้งอยู่ในตัวกล่องค่ะ And the weapon you can see is actually transparent. You can see all the parts, the bullets, the spring, the muzzle in the silk screen. คือผ่านเทคนิค silk screen เนี่ยมันทำให้เห็นว่าตัวอาวุธเองเนี่ยมันมองเห็นกลไกที่อยู่ข้างในได้ชัดขึ้นนะคะ The paint that I use is actually copper acrylic paint. I don't use silk screen paint. แล้วเขาก็ใช้เป็นอะคริลิกสีอะคริลิกแทนที่จะเป็นสีที่ใช้ใน silk screen ธรรมดาค่ะ First, acrylic paint is cheap. Second, it got a lot of colors. เขาใช้เพราะว่ามันถูกแล้วก็มันมีทางเลือกสีหลากหลาย And you guys must be wondering how come I can use acrylic paint to paint and I do not clog the screen. แล้วเขาคิดว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาใช้อะคริลิกได้แล้วมันไม่ได้ไปอุดตันไอตัวสกรีนนะคะ There's this printing medium is called acrylic printing medium. It slows down the process of the acrylic paint. คือเขาใช้เป็นมีเดียมหรือว่าเป็นเหมือนเป็นตัวแปรอันหนึ่งที่มันทำให้ไอสีพวกนี้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนบนสกรีนคือเขาผสมลงไป So back in school in Singapore, my student will use acrylic paint and never use silk screen paint because silk screen paint is expensive. แล้วในที่โรงเรียนหรือว่ามหาลัยของเขาที่เขาสอนอยู่เนี่ยคือเขาให้ทุกคนใช้สีอะคริลิกเพราะว่ามันราคาถูกกว่าเยอะมากค่ะ Acrylic paint is cheap. You can buy in tube or can buy in small tub, and it's affordable for students. ก็มันเป็นราคาที่แบบถูกสำหรับนักศึกษาด้วยค่ะ So this is another series. อันนี้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะคะ And this one too. All the boxes represent individual personality. So boxes come in different forms to represent different kind of people. แล้วเขาก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาอยากทำให้กล่องเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนคนหนึ่งซึ่งแต่ละกล่องที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปก็คล้ายๆกับคนที่มีบุคลิกที่แตกต่างกันค่ะ Then I'm concurrently moved to doing jellyfish in boxes.
หลังจากนั้นนะคะเขาก็ใช้ภาพของแมงกะพรุนค่ะอยู่ในกล่อง As you know, jellyfish come in two versions. One is poison, one is non-poison, and they are beautiful to look at. ก็อย่างที่อาจจะรู้กันนะคะแมงกะพรุนมีทั้งพันธุ์ที่ไม่มีพิษแล้วก็มีพิษแต่ว่าคือที่แน่ๆเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นสัตว์ที่สวยงาม It's still same team are trying to address beautiful things are not what they are. It might be very misleading. So how people adjusting to its outlook, to its appearance, are constantly been addressing this issue. ก็เขาพยายามจะสื่อถึงความสวยงามที่อาจจะหลอกตานะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่สวยงามเนี่ยจริงๆแล้วมันดีหรือไม่ดีหรือว่ามันเป็นอันตรายต่อเราหรือเปล่าอย่างนี้เขาก็อยากเล่นกับคอนเซปต์นี้ค่ะ So currently I'm trying to develop another series using laser card, silk screen together to create this series of jellyfish series. เขาก็พยายามใช้เทคนิค silk screen laser cut นะคะในการทำซีรีส์แมงกะพรุนอันนี้ขึ้นมา So the silhouette that in black is actually jellyfish that is not poisonous, and the jellyfish in the silhouette is actually poisonous. So I'm trying to say that everyone outlook looks pleasant, harmless. So it's the inner thoughts of everybody that could be dangerous and poisonous. ก็อย่างเช่นรูปนี้นะคะไอตัวแมงกะพรุนที่เป็นแมงกะพรุนสีดำตัวใหญ่เนี่ยคือพันธุ์ที่ไม่มีพิษแต่ส่วนแมงกะพรุนที่ถูกซิลค์สกรีนอยู่ข้างในเนี่ยก็คือพันธุ์ที่มีพิษค่ะ So currently I'm trying to build a series, a school of jellyfish on this coming exhibition in May, and this is the series that I'm working on. ก็ชุดงานชุดนี้นะคะก็เขาพยายามจะพัฒนาให้ทันนิทรรศการของเขาที่จะเปิดเดือนพฤษภาปีนี้ค่ะ I can't show you the full version because there's it's supposed to install onto a wall. Then after that, the wall has silk screen of jellyfish with UV paint. That once the UV light turns on, it appears. Once the UV light turns off, it disappears. คือเขาอยากจะติดตั้งผลงานอันนี้ค่ะไว้ข้างบนงานอีกอันนึงซึ่งเป็นซิลค์สกรีนเหมือนกันแล้วก็ข้างหลังก็จะมีแสงไฟ UV เมื่อแสงไฟ UV เปิดเนี่ยเราก็จะเห็นบางอย่างพอมันปิดเราก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่ง So I'll show you another piece and thank you